นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับคือการ reaction ซีรีส์เรื่อง My Stand In นะครับผมตัวนายตัวแทนนะครับผมมา EP ที่ 7 แล้วนะครับผมผ่านครึ่งเรื่องมาแล้วไม่รู้พระเอกของเราจะน่ารักกี่โมงจะเป็นพระเอกได้กี่โมงนะครับผมเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่า EP นี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าครึ่งเรื่องแล้วเนาะเราอาจจะได้เห็นเขา EP ก่อนเนี่ยมันจบด้วยการที่เหมือนกับว่าตัวของหมิงของเราเนี่ยเขาบอกว่าเขาซื้อโจ1 ปีแล้วดูสิว่าหลังจากซื้อไปแล้วเนี่ยเขาจะทำดีกับโจแค่ไหนแต่คิดว่าด้วยระบบแบบเนี้ยถ้าเขาซื้อโจไปแบบเนี้ยเขาคงจะไปแบบก็เป็นตัวแทนอยู่ดีอ่ะก็คงจะทำแบบว่าทำทุกอย่างตามที่เขาต้องการอ่ะโดยที่ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายโจคนนี้คือโจคนเดียวกันอะไรเงี้ยก็คืออาจจะแบบเพื่อสนองความคิดถึงพี่โจของเขาก็เลยคิดว่า EP นี้ก็อาจจะไม่ได้เห็นความน่ารักของคุณชายหมิงเขาเท่าไหร่ไม่เป็นไรรอดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับผมเอาใจช่วยหมิงเขาเป็นพระเอกของเราเนาะแต่แค่ดูรอแค่ว่าเมื่อไรเขาจะความเป็นพระเอกเขาจะออกมาสักทีนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อกับ EP ที่ 7นะครับ My Stand In แต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทางไอฉีอีที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ My Stand In EP ที่ 7 ครับไปเลยชอบไหมครับแม่ที่นี่มี2 ชั้น 3 ห้องนอนแม่ไม่ต้องนอนที่โซฟาแล้วนะครับและที่สำคัญเนี่ยมีห้องครัวด้วยนะครับให้แม่ไว้ทำอาหารชอบไหมมันไม่ใหญ่ไปเหรอลูกฮะไม่ใหญ่หรอกครับแม่ป้านวลสวัสดีครับนี่ป้านวลนะครับแม่เดี๋ยวป้านวลจะเป็นคนช่วยแม่ทำงานบ้านทุกอย่างแล้วก็เวลาที่โจไปทำงานเนี่ยป้านวลก็จะเป็นคนพาแม่ไปฟอกเลือดด้วยสวัสดีค่ะคุณนายโอ้ยเรียกพี่อิงก็ได้จ้ะงั้นเดี๋ยวนวลเอากระเป๋าพี่อิงไปเก็บในห้องให้นะคะฉลาดเนาะขอบ้าน1 หลังโดยแยกกับเงินอีกส่วนหนึ่งแม่ถามหน่อยสิ โจไปเอาเงินที่ไหนมาซื้อแล้วไหนจะค่าจ้างป้านวลอีกฮะไม่ต้องห่วงนะครับแม่โจมีเพื่อนใจดีให้ยืมเงินมานะครับยืมเงินยืมทำไมลูกหนี้เก่าที่เรามีเนี่ยนะชาตินี้เราก็ไม่รู้จะหาเงินใช้เขาครบไหมเพื่อนโจเขาเป็นดาราดังครับแม่บ้านเขารวยมากเลยนะครับเงินแค่นั้นไม่ขนาดมือเขาหรอกแม่ดาราดังทานใช่ทานหรือเปล่าลูกทานไหนใครครับคือทานอีกอะทานที่เขาอยู่โมเดลลิ่งเดียวกับลูกไงโจจำไม่ได้เหรอลูกจ
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะอุ้ยลูกต้นไม้เยอะด้วยเนาะดีอะอย่างนี้นะแม่ก็ปลูกผักปลูกอะไรได้เยอะเลยอะ ไม่ทันไรก็เรียกละให้มันคุ้มกับเงินที่จ้างหน่อยสงสารเขานะเขาต้องเอาร่างกายของอีกคนนึงมาหาเงินน่ะมันมาขายตัวหาเงินน่ะกินอะไรไหมครับลองท้องมาแล้วครับไปอาบน้ำปะโทษทีนะ คิดซะว่าทำเพื่อแม่ของเราแล้วกัน โอ้ยเขารู้สึกเห็นไหมเหมือนที่ฉันพูดเหมือนเอาร่างกายเขามาใช้อ่ะเราต้องให้มาทนการอะไรแบบนี้โอ้ยเธอเหมือนกับแบบ ซื้อเด็กมากเลยอ่ะ มานี่สิ มันนี่สิเหมือนเดิมท่าเดิมจากข้างหลังเหมือนเดิมเมื่อไหร่เขาจะได้รู้ว่าหลังที่เธอเห็นที่เธอชอบมากๆมันคือหลังของพี่โจนะแต่หูถ่ายมันสวยมากเลยอะหมิงชอบท่าข้างหลังเหรอ รู้สึกผิด คือพี่เห็นหมิงทำแต่ท่านี้ ความพระเอกมันกลับมาละคุณหมิงครับ ไม่ต้องพูด เพื่อนผมขอตัวกลับก่อนนะครับ ไม่ อยู่นี่แหละ อยู่ข้างๆผม หากฉันได้ขอสิ่งใดจำที่ทุกวัน ท่านอนแบบตัวเล็กมากอะ คอยอยู่ข้างกายตอนนี้เขาได้เป็นหาดส่งให้เธอนั้นโชคดีในวันนั้นจะมีสิ่งเราสุดท้ายเขาใช้ห้องบนสุดของซาลินเลยเหรอโรงแรมเอาใช้ไปเช่าที่โรงแรมไฮเอ็นด์เลิศชอบความที่ตื่นมาแล้วผมต้องเบี้ยวอ่ะ
ในตู้มีของอยู่แค่นี้นะครับ พอกินได้ไหม คุณก็กินง่ายที่ผมคิดอีกนะเนี่ยเชี่ย วันนี้ผมมีถ่าย MV อ่ะ เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ รีบกลับมานะ ผมจะรอ ครับ ขอโทษนะครับ พอดีรถมันติดมากเลยอะครับ อะไรเนี่ย ยังไม่ทันดังก็มาสายแล้วเหรอ ขอโทษครับแล้วนี่เขาถ่ายไปถึงไหนกันแล้วอะครับ จะถ่ายได้ยังไงอ่ะ ก็นายเพิ่งมา อ้าว แล้วเขาไม่ได้ถ่ายตัวหลักกันอยู่เหรอครับ ผมเป็นแค่ตัวซัพพอร์ตออกไม่กี่ฉากเองนี่ครับ ใครบอก ผมเพิ่มบทให้คุณแล้ว ได้เป็นตัวหลักนะ จริงเหรอครับ แล้วเป็นบทอะไรอะครับ แฟนผมไง เล่นขั้นเร็วเลยนะบทแค่บทไม่ใช่ความจริงลูกชอบมุมกล้องนี้มากสวย จากวันที่เราเคยใกล้ชิดกัน นี่กูเป็นเพื่อนเล่นมึงเหรอ เพิ่มบทให้แบบว่าชงเข้าตัวเองอ่ะ ก็ไม่อยากได้เป็นเพื่อน อยากได้เป็นแฟน แค่คุณ ไปนอนเปลี่ยนจากกันไปพี่หนึ่งครับฝากย้ายไฟดวงน้อยหน่อยพี่ได้ครับ มันคุ้นๆใช่ไหมล่ะ โอเคไหม ซอน ครับพี่แบม โอเคเลยนะโจ โอเคละอ่ะ เดี๋ยวไปดูคัดต่อไปเลยปะ ได้เลยครับพี่แบมไปแยกๆกันนะครับนะเฮ้ยเล่นดีแล้วล่ะเรา พี่ครับ ครับ พี่แบ็กตอนท้ายเมื่อกี้ให้หน่อยได้ไหมครับ ได้ครับ ตอนเดินออกเลยปะครับ ใช่ครับ ทำโจรเก่งมากเธอ โอ้โห น้องซอนคะมาทัชอัพกันค่ะ ครับ นึกว่านึกถึงหลังพี่โจเปล่าจำหลังนึกถึงโจรโอ้ กินด้วยคนสิ ผมว่าอยากดีกว่าครับ เขาน่าจะจัดไว้ให้คุณซอนแล้วนะครับ ก็ผมอยากกินกับคุณอะไม่ได้เหรอ ได้ครับ คุณจำสตันคนเก่าที่ชื่อโจได้ไหม จำได้ครับ วันก่อนบ้านเขาโดนงัดด้วยอะ โห แล้วครับ คนเราขนาดตายไปแล้วยังโชคร้ายได้อีกนะครับเนี่ย อุ๊ยเห็นชื่อ ฮัลโหลครับ อยู่ไหนอะ ผมอยู่กองครับคุณหมิง แล้วทำไมวันนี้ถึงไม่บอกว่าไปถ่าย MV กับมันอะ ทำไมล่ะครับ หึงอีกแล้ว มาอีกแล้ว ฮัลโหล คุณชายหมิงเหรอครับ เป็นใคร
ใช่จริงด้วยพอดีโจมาถ่าย MV กับผมอะครับ ไว้ว่างแล้วเดี๋ยวให้โทรกลับนะ แล้วมึงเสือกอะไรด้วยอะ ขอโทษครับคุณหมิง ต่อไปนี้ผมสั่งห้ามคุณไปยุ่งกับมันอีก แต่เราอยู่ค่ายเดียวกันนะครับ คุณอย่าลืมดิว่าใครเป็นคนเลี้ยงคุณอยู่ ครับ พูดดีได้ไม่หยิกกี่นาทีมีแรงหึงพระเอกพูดไม่คิดนี่นะพูดไปแล้วก็มาเสียใจทีหลัง เฮ้ยโจมาทำอะไรวะวันนี้ สวัสดีครับพี่วุฒิพอดีวันนี้พี่ตรงกับผู้กำกับเขาเรียกมาบีฟฉากสำคัญนะครับ โปรเจกต์ไอ้ตรงเหรอ พี่พอมีเวลาอยู่วะเดี๋ยวพี่เข้าด้วย เผื่อไอ้ตรงแม่งเล่นตุกติกอะไรอีก ผมว่ามันก็คล้ายอยู่นะพี่เราหลบมุมหลบอะไรพอได้ว่านี่ครับพี่วุฒิสวัสดีครับพี่ จริงครับ สวัสดีครับ โอ้ข่าวนี้ก็ครบทีมกันแล้วสิ ทานป้าคนเนี้ย ทีมอะไรวะ ก็นี่มันภาคต่อหนังเรื่องแรกของน้องตรงไง ก็ที่พี่วุฒิเคยเข้ามาดูแลน้องสแตนด์อินแบบนี้แหละ โจทำไมนายไม่บอกพี่วะว่าเป็นโปรเจกต์นี้ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะพี่ ก็ที่เรียกมาคุยวันเนี้ยผมจะคุยเรื่องฉากฟันดาบในตำนานจากภาคหนึ่งไงแฟนๆก็ชอบมากเลยนะ ผมก็เลยจะสร้างฉากเนี้ยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งที่แล้วตรงเขาเล่นเองว่ามันไม่ค่อยปลอดภัย ภาคเนี้ยก็เลยจะให้นายเนี่ยมาเล่นแทนเขา ได้ครับ แต่ว่าฉากเนี้ยเป็นฉากสร้างชื่อตรงเขาเลยนะ นายอย่าทำให้ตรงเขาเสียชื่อล่ะ เสียชื่อตรง แต่ว่าเราจะมีปัญหาเรื่องโลเคชันกันอยู่นะไอ้โลเคชันที่เคยให้เราถ่ายครั้งที่แล้วเนี่ยเขาไม่ให้เราเข้าไปถ่ายแล้วผมก็เลยให้น้องๆหาดูโลเคชันใหม่ แต่ว่ามันยังสวยไม่เท่าเดิมอ่ะ พี่จอยสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 ทุกคนคะ น้องตรงมีข่าวดีจะมาบอกค่ะ พอดีว่าผมไปคุยกับเจ้าของโลเคชั่นเดิมมาแล้วนะครับ เขาอนุญาตให้เราไปถ่ายทำได้ครับ เฮ้ย จริงเหรอ เอาแล้วเราไงเก็บข้าวเก็บของเลยมาเราจะไปสร้างตำนานกันอีกครั้งหนึง เดี๋ยวพี่มีงานต่อวะไปก่อนนะ ขอบคุณมากเลยนะครับพี่วุฒิวันนี้ พี่โจพี่ มานี่ได้ไงอะ อ๋อ พอดีผมมาเป็นสแตนด์อินให้กับพี่ตรงอะครับ อ๋อ2 ปีที่พี่หายไปพี่มาเอาดีด้านนี้เหรอ แล้วก็รู้ว่าผมอยู่นี่ใช่ปะเลยมานี่ คือคุณเป็นใครเหรอครับ ตัวละครใหม่อีกแล้ว คืออ๋อเป็นดาราสังกัดพี่ตรงใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะนี่มุกอะไรพี่โจเนี่ย ผมไม่ตลกด้วยนะ พี่น่าจะมูฟออนจากผมได้แล้ว ขอโทษนะครับพอดีว่า2 ปีก่อนผมเกิดอุบัติเหตุนะครับ สมองได้รับการกระทบกระเทือน ก็เลยจำเรื่องเก่าๆไม่ค่อยได้แล้วอะครับ แต่ถ้าให้ผมเดานะครั แฟ บ นเก่าเหรอ ผมก็เดาว่าคุณก็คงไม่อยากให้จำได้เหมือนกันใช่ไหมครับพี่โจ ผมจะแกล้งเชื่อพี่ก็ได้นะ ผมชื่อทานครับพี่ เป็นนักแสดงสมทบ เมื่อก่อนพี่กับผมเราเป็นเพื่อนกัน ผมหวังว่าพี่จะนึกอะไรออกบ้างนะ ผมจะไม่ไปบอกใครหรอกเจอกันพี่ แฟนเก่า เคยคบ อันนี้ก็คิดว่าเขาแกล้งลืม นี่เหรอทานที่แม่เคยพูดถึง เดี๋ยวโจไปทำงานต่างจังหวัดอาทิตย์หนึ่งนะแม่ มีอะไรแม่ก็บอกป้านวลให้เขาช่วยแล้วกันนะครับ อืม
เดี๋ยวแม่ช่วยพับดีกว่านะลูก ขอบคุณนะแม่ วันนี้คนชื่อทานเขามาทักโจด้วยครับ แล้วเขาเล่าอะไรให้โจฟังหรือเปล่า เปล่านะครับ ดีแล้วเขาเป็นคนไม่ค่อยน่าคบนะลูก เขาเป็นแฟนเก่าของโจใช่ไหมแม่ นี่แม่ครับ แม่บอกผมมาเถอะนะ 2 ปีที่แล้ว ลูกคบกับเขา แล้ว เรา2 คนทะเลาะกัน โจน้อยใจแม่ โจก็เลย ไปกระโดดน้ำ ก็เลยเกิดเหตุอันนี้ งั้นแปลว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อ2 ปีก่อน ก็คือเรื่องนี้เหรอครับ ตอนที่โจโคม่าแม่สัญญากับตัวเองนะลูกว่า แม่จะไม่ห้ามอะไรโจอีก โจจะคบกับใคร เพศไหน แม่รับได้ทั้งนั้น ขอแค่ให้โจฟื้นขึ้นมา แม่ขอโทษนะ โอ้ยไม่เป็นไรเลยครับแม่ เรื่องมันผ่านไปตั้งนานแล้วครับ โจจะคบกับใครก็ได้นะ แต่แม่ขอไม่เป็นทานได้ไหมลูก คือไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาเป็นผู้ชายนะ แต่เขาเคยหลอกใช้ลูกให้พาเข้าวงการ พอมีช่องทางเขาก็ทิ้งลูกไป โจรู้ไหม ตลอด2 ปีที่โจหลับไป เขาไม่เคยมาเยี่ยมโจเลยสักครั้ง แม่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้คนเดียวที่โจรักนั่งอยู่ตรงนี้แล้ว ขอแค่แม่มีความสุขแค่นั้นแหละ โจก็ไม่ต้องการอะไรแล้วครับ ขอบใจนะลูกนะ โจนี่มันขับไฟเดย์กี่ซีซั่นเนี่ย เดี๋ยวแม่ไปหยิบแปรงสีฟันให้ ขอบคุณนะครับ แล้วภูมิก็คือเล่นน่าสงสารมากอะน้องภูมิ คืนนี้มีเรื่องจะคุยด้วยโดนเรียกแล้วจ้ะ ขอบใจสำหรับข้อมูลนะครับคุณหมิง คุณหมิงมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ คุณจะปิดผมไปถึงเมื่อไหร่ นี่คุณพูดเรื่องอะไรเนี่ยครับ เมื่อ2 ปีก่อน คุณเกิดอุบัติเหตุเข้าโรงพยาบาลทำไมคุณไม่บอกเรื่องนี้กับผม ก็ผมเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องอะไรสำคัญเนี่ยครับ ผมก็เลยไม่ได้บอกคุณนะ แล้วคุณจำได้ไหมว่าเกิดอุบัติเหตุวันที่เท่าไหร่ ผมจำไม่ได้หรอกครับ ผมรู้แค่ว่าผมฟื้นขึ้นมาแล้วความจำผมมันก็ไม่เหมือนเดิม 13 สิงหาคม ใช่ปะ 13 สิงหาคมวันที่ถ่ายทำพอดีจังหวะกับที่ดวงวิญญาณยังโดดน้ำพอดี ผมรู้ว่า2 ปีก่อนผมเกิดอุบัติเหตุ ส่วนเรื่องวันเนี่ยผมจำไม่ได้หรอกครับ แล้วตอนที่คุณนอนโคม่าอยู่อ่ะ คุณมีฝันเห็นใครบ้างปะ นี่คุณหมิงครับ คุณต้องการอะไรจากผมกันแน่เนี่ย ช่างมันเถอะ ไปเก็บกระเป๋าให้หน่อยปะอยู่ในห้องนอนอะ ครับ มันมีความแบบ VR The Series อ่ะ
ปอนภูวินอะแต่มาคนละโหมดกันอะอันนี้อันนั้นโหมดสดใสอันนี้โหมดแบบโอ้ยเธอหยิบขึ้นมาดูแล้วเดี๋ยวเขาเห็นเขาจำได้หรอกว่าเธอคือใคร พี่ซื้อในเน็ตอ่ะเขาบอกว่าเนี่ยตัวท็อปออกใหม่เลยนะ เห็นไหม ทำอะไรอ่ะ ซีรีส์ต้องแบบนี้ ผมมาหาคัตเติ้ลบัตรนะครับ ไม่ต้อง ออกไป คุณหมิงเดี๋ยวผมจัดของใกล้เสร็จแล้วนะครับ ผมจัดต่อเอง บอกให้ออกไปไง แล้วมันจะไม่ธรรมดาไปหน่อยเหรอ ธรรมดาเราชอบไม่ได้หรือไง ใส่ให้หน่อยสิ ชอบไหม คุณมิงครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปอยู่กับทีมงานก่อนนะครับ ทำไมอ่ะ ก็ผมไม่ให้เขามองเราไม่ดีอะครับ เมื่อยไหมจ๊ะ เมื่อยฉันเห็นเธอนั่งหลับมา โอ้อย่ามา ว่าไงคะ ใจเย็นนะเดี๋ยวเจ๊เช็คเด็กก่อนว่าครบแล้วยังเนี่ย น้องโจอ่ะน้องโจมาพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวนั่งก่อนนะคะ โอเค ทุกคนมากันครบแล้วเนาะไม่ขาดใครละ โอเค เดี๋ยวพี่จะจัดที่นอนให้นะคะ นอนห้องละ2 คนนะคะ เดี๋ยวพี่จะเรียกเป็นผู้ก่อน เริ่มจากทีมอาร์ตนะคะ เดี๋ยวมารับคีย์การ์ดที่พี่ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็ทีม ทีแรกเนี่ยพี่คิดว่าหมิงไม่ยอมมาด้วยแล้วเนี่ย นี่ถึงขนาดที่พี่อ่ะจะไปบอกทีมเขียนบทแล้วนะไว้ตัดช่วงนี้ออก พอดีช่วงนี้ผมว่างๆครับ ก็เลยมาได้อ่ะ หมิง พอจำโปรเจกต์รีสอร์ทที่พี่เคยเล่าให้ฟังได้ปะ อันที่มันเป็นป่าสงวนนะครับ ใช่ พอดีว่าตอนนี้เนี่ย เจ้าของที่เขาอะซิกแซกจนออกโฉนดได้แล้วนะ กินอะไรอ่ะ คุณไม่ต้องมาตีสนิทผมหรอกเพราะไงผมก็จำคุณไม่ได้อยู่ดีอะ งั้นไม่อยากรู้เหรอ เมื่อก่อนเรา2 คนผ่านอะไรมาบ้าง คงไม่จำเป็นหรอกครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณอยากเล่าให้ผมฟังเนี่ย2 ปีก่อนที่ผมโคม่าเลยคุณคงไปหาผมบ้างอะ พี่ แต่พอดีว่าช่วงเนี้ย พี่เอาเงินไป เดี๋ยว ลง โดนเดิน กับ ไปจากตรงนั้นหรอก โปรเจกต์หนังใหม่ของพี่อะ ก็เลย ยังไม่มีเงินที่จะไปลงทุนเพิ่มอะแล้วเมย์ก็บอกว่าให้พี่ลองมาปรึกษาหมิงดูอะเผื่อว่าหมิงจะสนใจ พี่จะได้ลงทุนร่วมกับหมิงไปเลย หมิง ฟังพี่อยู่ปะเนี่ย อ๋อ ครับ ฟังอยู่ครับ ผมว่าเรื่องนี้ไว้คุยกันทีหลังดีกว่าพี่ ผมอิ่มละ ขอตัวก่อนนะครับ ตรงมันจะต้องโดนคดีอย่างนี้หรือเปล่า ผิดกฎหมาย นักแสดงทำผิดกฎหมายไปลุกที่อุทยานอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยทาน เอ็งดู
สนิทกับสแตนด์อินพี่นะ คือเราเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะครับ หรอ แต่ทำไมดูเหมือนมันไม่อยากจะเป็นเพื่อนเองเลยวะ อ๋อ พอดีเขาเกิดอุบัติเหตุอะพี่ ความจำเสื่อม ก็เลยจำผมไม่ได้ อ๋อ แต่เอาจริงๆอะพี่รู้นะเว้ยว่าเองกับมันอะน่าจะไม่ได้เป็นแค่เพื่อน ใช่ปะ อุ๊ยตาดีจังเลย เก่งจริงๆอีโจไอตรงเนี่ย ไม่ต้องกังวล พี่ไม่ได้จะว่าอะไรเองเลย พี่แค่อยากให้เองเนี่ยช่วยไปรื้อฟื้นความทรงจำเพื่อนเองหน่อย พี่ไม่อยากให้มันมายุ่งกับน้องเขยพี่ แล้วพี่ให้ผมช่วยทำอะไรครับ คนชั่วอยู่ด้วยกัน รู้จักมันด้วยเหรอ เขาบอกเขาเป็นเพื่อนผมอะครับ ผมก็จำเขาไม่ได้หรอก แค่เพื่อน ผมก็ไม่รู้หรอกครับ คุณหมิงมีอะไรหรือเปล่าครับ คืนนี้คุณมาค้างกับผม ไม่ได้หรอกครับคุณหมิง ผมไม่อยากให้ใครมองเราไม่ดีครับ ช่างมันดิผมไม่แคร์เนี่ย คุณไม่แคร์แต่ผมต้องแคร์นะครับ ให้ผมได้ทำงานสะดวกเลยครับ เอาพี่โจไปดูวอล์กกิ้งกันพี่ อุ้ยขอโทษครับคุณหมิง งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ไปครับพี่ หัดแคร์ความรู้สึกคนอื่นเขาบ้าง ไม่ใช่เอาเงินฟาดอย่างเดียวเพราะพระเอกเฮ้ย ครับผม เดี๋ยวซีนเนี่ยนายต้องเล่นเป็นตรงนะครับ ผม ตรงเนี่ยเขาอยากจะให้ออกมาเหมือนภาคหนึ่งเป๊ะเลยพี่พยายามเซตทุกอย่างให้เหมือนเดิมทุกอย่างรวมถึงมูฟเมนต์ของนายด้วยนะ ได้ครับ ถ้างั้นเครนตั้งกล้องมันต้องอยู่ฝั่งนี้ป่ะครับ มันไม่น่าอยู่ฝั่งนี้นะครับ น้องรู้ได้ไงอ่ะตรงก็เป็นคนเล่นเขาบอกมาแบบนี้ เด็กมันพูดถูกแล้ว แล้วพี่ชัยไปรู้กับเขาได้ไงเนี่ย อ้าวกูรู้เนี่ยกูอยู่ตอนภาคหนึ่งมันต้องเอาเคนไว้ทางโน้นแบบที่น้องมันว่านี่แหละแต่น้องตรงอ่ะเขาจะเอาแบบนี้มันก็เลยตามเลยแล้วกัน เป็นคนออกเงินสร้างอะเนาะฉากนั้นมันก็ไม่ได้เล่นเอง มันก็พูดเล่นเอง เองรู้ได้ไงวะวันนั้นอยู่ในกองถ่ายด้วย อ๋อ ผมก็เดาไปมั่วๆครับ คืนนี้มาค้างห้องผมจะเอาให้ได้ จะเอาให้ได้ จะเอาให้ได้ เฮ้ยนายมาได้ไงอ่ะ ก็ผมเป็นรูมเมทพี่อะงงอะไรเนี่ย รูเมทอะไรของนาย รูเมทผมเป็นทีมงานไม่ใช่นักแสดงแบบนาย ก็ไม่รู้สินะ ก็เขาให้ผมมานอนห้องนี้อะแต่ผมไม่ได้มามือเปล่า มีเบียร์ฝากพี่ด้วย ดื่มไป ไม่เอาอ่ะ พรุ่งนี้มีถ่ายฉากสำคัญ พี่รีแลกซ์หน่อยดี นิดนึง ถือว่าฉลองที่เราได้กลับมาเจอกันไง แล้วพี่รู้จักคุณหมิงได้ไงอ่ะ ถามทำไม ก็เห็นพี่สองคนสนิทกันจัง เราก็แค่เคยถ่ายงานแฟชั่นด้วยกัน ก็แค่นั้นนะ หรอ แต่ผมรู้นะว่าพี่สองคนสนิทกันมากกว่านั้น ไม่งั้นคงไม่นั่งรถมาด้วยกันสองคนหรอก เห็นอีก ทำไมนายชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านจังเลยอะฮะ พี่ก็ไม่ต่างจากผมหรอก เมื่อก่อนนะ พี่ก็ชอบว่าผมเป็นพวกเกาะกิน ตอนนี้พี่ก็ไม่ต่างจากผม เราสองคนไม่ได้เหมือนกัน นายไม่รู้อะไรอย่ามาพูดดีกว่า พี่ต่างหากที่ไม่รู้อะไร ว่าเมื่อก่อนเราสองคนผ่านอะไรมาบ้าง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวคืนนี้ ผมมาช่วยพี่ฟื้นความจำเอง หมิงช่วยมาตอนนี้ได้ไหม ฉันต้องการ เรามาสนุกกันดีกว่า มา พี่ บทพระเอกมาหน่อยสิ ทำไรเนี่ยฮะ
หรือว่าจะให้ผมบอกพี่ตรง ว่าพี่ไปเกาะน้องเขยเขา อีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยหยุดเฮ้ยเฮ้ย ดีมาก อย่ามายุ่งกับเขา ทำดีทำถึง หมิง รู้กันทั้งกองปะ คุณหมิง คุณหมิง คุณใจเย็นก่อนสิคุณหมิง คุณหมิง คุณอย่าลืมสิว่าคุณเป็นของใคร ถึงจะอยากได้แค่ไหนอ่ะ คุณต้องหักห้ามใจตัวเองไว้บ้างนะ คุณหมิง ผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับ เขาตั้งหากที่พยายามทำอะไรผมอะ คิดว่าผมไม่รู้เหรอว่าคุณ2 คนเคยคบกันอ่ะ ก็นั่นมันเป็นเรื่องของอดีต ผมจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำอะ อ๋อ เนี่ย ไอ้เมื่อกี้อะก็เลยพยายามจะลื้อฟื้นความทรงจำกันสินะ คุณหมิง ใช่ไหม คุณใจเย็นก่อนได้ไหมเนี่ยเข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้ว คุณใจเย็นนะ คุณหมิง คุณฟังผมนะ เมื่อกี้ผมรู้สึกได้เลยนะว่าเขาพยายามเอาเรื่องคุณมาขู่ผมอะ เรื่องผมเหรอ ใช่ เพราะถ้าก่อนท่าทีเขาไม่ใช่เป็นแบบนี้เลย เขาอาจจะโดนคนขู่มาผมไม่ชอบที่ให้คุณมาอยู่ใกล้ผมไง ใครมันจะกล้าทำแบบนั้นกับผมฮะ ก็ที่ผมคิดได้ตอนนี้ก็มีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นแหละ พี่ตรงไง คุณระวังปากไว้หน่อยเถอะนี่คุณคิดว่าคุณเป็นใครทำไมพี่เขาจะต้องมาสนใจคนอย่างคุณด้วย เขาเคยสนใจ ใช่สิ มาแล้วไง คุณเป็นครอบครัวเดียวกันนี่ ถึงได้รู้จักกันมากกว่าผมไง หุบปาก ผมซื้อคุณมา ก็เพื่อให้คุณมากระดิกหางให้ผม โอ้กระดิกห่างเลยเหรอ ไม่ใช่มากัดผมแบบนี้ ก็เอาสิ ก็ขอมือผมเลย ขอมือผมสิ ให้ผมเป็นหมา เอาสิ พาย สงสารน่ะ โอ้ย การให้ฉันเติบโตเท่าไร เป็นไรเปล่าอ่ะเสียงดังไปถึงห้องพี่เลยหมิงเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าหมิง จะรู้แบบไม่ต้อง หมิงเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าหมิง ที่เคย หมิงเป็นไรปะเนี่ย ในเรื่องราวครั้งก่อน ใจเย็นสักนิดไม่เป็นเหรอลูก โอ้โห เฮ้ย ไม่มีอะไรครับ แน่ใจเหรอว่ามีอะไรอ่ะ ครับ ขอตัวนะครับ จงเดินออกมาที่มันต้องเสียใจอยู่เสียเวลาอย่าไปรัก ออกไป ฮะ ออกไป ที่คอย ออกไป ออกไปเนี่ยออกไป ออกไป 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 ที่ทำแบบนี้เธอควรจะพักเสียทีความรักที่ ล็อกประตูด้วยลูก ล็อกประตู เดี๋ยวมันก็เข้ามาอีก รอยยิ้มและความสุขไม่ใช่ความทุกข์อย่างที่ ผมรู้ว่าพี่จะพูดอะไร แต่พี่ไม่ต้องพูดดีกว่า พี่รู้ ขนาดป้าม้าหมิงพูดอะไรหมิงยังไม่ฟังเลย แต่พี่เป็นห่วงหมิงจริงๆนะพี่อยากให้หมิงกลับมาเป็นน้องที่น่ารักของพี่คนเดิมอ่ะ ถ้าพี่ไม่มีอะไรแล้วก็ กลับห้องไปเถอะ ก็เห็นแก่ตัว หมิงเปลี่ยนไปนะหมิงไม่เคยเป็นแบบนี้นะเพราะไอ้โจใช่ปะถึงทำให้หมิงดื้อกับพี่แบบนี้เนี่ย ผมบอกพี่หลายครั้งแล้วนะ ว่าอย่าพูดถึงพี่โจต่อหน้าผม มูฟออนได้แล้วนะหมิง
ไอ้โจอะมันตายไปตั้งนานแล้ว แล้วนี่ยังเอาใครมาเป็นตัวแทนของมันอีกเหรอ พี่พูดว่าไงนะ มันเป็นเพราะพี่กับผมไม่ใช่เหรอ ที่ต้องทำให้พี่โจหมดอนาคตจนเขาต้องหนีไปอ่ะ แล้วผมไม่เคยโทษพี่เลยนะ เพราะพี่เป็นพี่เขยผม แต่ถ้าผมยังได้ยินพี่พูดถึงพี่โจอีก ผมไม่ปล่อยพี่ไว้แน่ นี่แหละคือบทพระเอกที่ฉันอยากได้ยิน เฮ้ย โอเคเป็นพี่ไม่รบกวนหมิงแล้ว ไอ้ตรงมันต้องโดนแบบนี้บ้าง เฮ้ย โอ๊ยสงสารลูก พี่โจก็ยังไม่ตาย เขาอยู่ที่ไหนสักแห่ง แล้วผมต้องหาเขาให้เจอ ดูแบบก็น่าสงสารเหมือนกันนะไอ้หมิงเนี่ยโอ้ย ชงกาแฟให้ด้วยสิ ขอบใจนะ คือผมขอตัวนะครับ จะรีบไปสแตนบาย เนี่ยเราเป็นคนอย่างเงี้ยรู้สึกผิดแล้วก็มาขอโทษ แล้วเรื่องนี้ก็ให้เครดิตนายเป็นคนเล่นฉากนี้หรือเปล่า ก็ให้นะครับทำไมล่ะครับ อ๋อเปล่าดีแล้วลุงแค่ไม่อยากทำผิดซ้ำสองอะสู้ๆนะ นะครับ เรื่องก่อนไม่ได้ให้เครดิตไงอ้างว่าเล่นเองไอ้ตรงมันร้าย หรือว่าเขาเล่นฉากเหมือนเดิมแล้วหมิงจะรู้ว่าเขาเป็นคนเดียวกัน คนเนี้ยเพิ่งเคยเล่นหนังให้พี่ตรงเป็นครั้งแรก จะแบกไหวเหรอวะฉากสำคัญขนาดนี้ด้วย นั่นดิพี่ เดี๋ยวถ้าเขาเล่นไม่ได้จริงอ่ะ ให้พี่ตรงกลับมาเล่นเองนั่น ฮะพี่ตรง ต่อให้ท่านเขาลงมาเล่นเองอะมันก็ไม่เหมือนหรอก ทำไมอะลุง ไม่มีอะไรเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน อะไรของเขา รู้ความจริงแล้วจ้า ไปถามจากลุงป้าเร็วหมิง คุณหมิงมีอะไรบ้างครับ อะไรนะครับ เมื่อกี้ลุงพูดเหมือนกับว่าเมื่อตอนภาคหนึ่งพี่ตรงไม่ได้เล่นฉากฟันดาบด้วยตัวเองเหรอ ลุงพูดเหรอ ลุงบอกความจริงผมมาเถอะ พี่ตรงเป็นคนเล่นฉากนั้นจริงๆใช่ไหม ลุงพูดไม่ได้จริง พูด ๆ เอาแบบนี้แล้วกัน ถ้าตรงเล่นจริงทำไมฉากนั้นต้องหันหลังด้วยล่ะ จบเลย แล้วถ้าไม่ใช่หลังพี่ตรง แล้วหลังใครล่ะ มันเป็นหลังใคร หลังที่เธอชอบมาตลอดอ่ะ มันเป็นเรื่องปกติ ที่ค่ายหนังจะหลอกให้นักแสดงเล่นเอง เพื่อการโปรโมท โดยเฉพาะสตันท์แมนหน้าใหม่ ที่ยังไม่มีปากมีเสียง ลุงนี่แหละที่เป็นกรอบมันเอง เพื่อให้ยอมไม่รับเครดิตแลกกับการเป็นสแตนด์อินประจำให้ตรง เ
ไม่มีทางได้ครองหัวใจเธอเก็บ ทำไมพี่ถึงไม่ยอมบอกผมอะว่าพี่ได้เล่นซีนสำคัญแทนพี่ตรง พี่เห็นว่าหมิงสนิทกับพี่ตรงเขาอะพี่ก็เลยไม่กล้าบอกขอบคุณนะหมิงนี่เป็นคริสต์มาสที่ดีที่สุดในชีวิตของพี่เลยนะทำไมพี่ตรงถึงไม่เลือกผมอะแล้วหมิงอะเห็นพี่เป็นตัวอะไรวะตัวแทนของไอ้ตรงใช่ไหม อย่าหลงตัวเองให้มากนะ พี่มันก็แค่สแตนด์อิน พี่อะผิดเองพี่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นแค่สแตนด์อินถึงพี่จะไม่มีอะไรดีเท่าพี่ตรงนะแต่พี่ก็มีศักดิ์ศรีหมิงพี่ไม่อยากเป็นสแตนด์อินของใครทั้งในจอและนอกจอเข้าใจปะ กลัวหัวใจตัวเองจะรับไม่ได้ รู้แล้วทีแกเนี่ยโง่อยู่นั่นแหละ กลายเป็นฉันไม่มีความหมาย เฮ้ยเดินเขาฉากเลยอ่ะ พี่โจผมขอโทษ โอ้ยแฟลชแบ็กเยอะจริง EP เนี้ย ได้ครองหัวใจฉันเอาไว้ผู้ชายมันก็เป็นของจริงมาตลอดอะผมขอโทษนะยิ่งกลับมาหาผมเถอะขอร้องอะโจขอโทษนะขอโทษจริงๆไม่เคยรู้อะไร ทุกคนงง ที่เธอบอกเสมอทุกวันมันเป็นของฉันบ้างไหม โอ้ยตัวละครไปทำกรรมอะไรกันมันเนี่ยโอ้ยคือถ้าหมิงอะมันรู้ว่าเป็นแผ่นหลังโจแต่แรกอะโจคนแรกจะไม่ใช่สแตนด์อินตั้งแต่แรกแล้วอะโจคนแรกจะเป็นคนที่หมิงชอบไปตั้งแต่แรกแล้วอะเมื่อกี้ที่ร้องไห้เพราะว่าแบบอาจจะพอเชียร์ด้วยแหละ ลึกๆก็เหมือนจะเกลียดพระเอกแต่ก็แอบเชียร์อยู่ว่าเมื่อไหร่มึงจะรู้ตัว แล้วสุดท้ายมันก็รู้ตัวแล้วนะครับผมว่าเขาคือคนเดียวกันคนที่เธอรักมาตลอดแล้วเขารู้สึกคือแบบเมื่อกี้ที่ร้องไห้เพราะว่าแบบส่วนหนึ่งอาจจะเพราะแฟลชแบ็กเรารู้สึกว่าแฟลชแบ็กอ่ะมันเยอะก็จริงนะแต่มันทำให้เห็นว่าเขาอะทำมา6 EP ที่ผ่านมาเพื่อ EP เนี้ยคือเขาทำเรื่องทำฉากปูทุกฉากปูทุกซีนปูการกอดจากข้างหลังปูอะไรเงี้ยปูมาหมดเลยเพื่อรอ EP เนี้ยแล้วมันแบบขยี้ทีเดียวอะส่วนเรารู้สึกแบบโหสุดอะแล้วพอมันความรู้สึกคือเหมือนแบบเราไม่ได้แค่รู้สึกไปกับฉากที่มันเป็นอะแต่เมื่อกี้พอเราไปนั่งแทนตัวหมิงอะเหมือนพยายามจะรู้ไปพร้อมๆกับหมิงไงว่ากูโง่มาตลอดเลยเหรอจริงๆแล้วอ่ะเขาคือคนที่เราตามหามันก็เลยเหมือนแบบแล้วฉากที่อัพเขาเล่นในบทของหมิงที่แบบน้ำตาไหลเลยแล้วก็วิ่งเข้าไปกอดมันคือแบบเลยเข้าใจอินเนอร์เขามากว่ารู้สึกผิดไปแล้วมันลากยาวมาตั้งแต่ตอนเช้าที่มาชงกาแฟที่เหมือนกับว่าตัวของหมิงเองเขาก็รู้สึกผิดแล้วเนาะแล้วก็เหมือนกับว่ามาขอโทษอะไรเงี้ยแต่เขายังไม่รับคำขอโทษของเราเลยอ่ะแล้วพอเรามารู้ความจริงอีกว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่โจคือคนที่เคยเป็นแผ่นหลังที่เขาเคยชอบมาก่อนอ่ะมันไม่ว่าโจตอนนี้จะเป็นใครอ่ะโจตอนนี้ถึงจะเป็นสแตนด์อินของโจคนเดิมก็จริงหรอกแต่คือเขายังไม่ได้พูดขอโทษออกไปเลยอ่ะมันเลยเหมือนแบบมันมีอะไรค้างคาอยู่ในความรู้สึกเขาเต็มไปหมดเลยรวมถึงความรู้สึกที่อยากจะขอโทษด้วยแต่ก็ยังไม่ได้พูดออกไปสักครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นโจคนก่อนหรือโจคนนี้อย่างเงี้ยแต่วันนี้สุดท้ายมันเหมือนกับแบบเวลานึกถึงคนเวลารู้สึกผิดกับใครมากๆครับแล้วมันยังไม่ได้พูดขอโทษหรือมีโอกาสได้ขอโทษสักทีแบบเต็มจริงๆจังๆอ่ะแล้วมันก็ไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้วไม่อยากจะมีโอกาสนั้นสักครั้งหนึ่งอ่ะ
แล้วอยู่ดีๆโอกาสนั้นก็ไม่เคยมาแล้วมันยิ่งมันรู้ว่าคนที่มันอยากจะขอโทษอ่ะมันเป็นคนที่เขารักมาตลอดอ่ะมันเป็นคนที่เขาชอบมาตลอดอ่ะมันยิ่งเหมือนแบบความรู้สึกผิดมันจะคูณ2คูณ3คูณ4ขึ้นไปอีกอ่ะซึ่งมันเกิดขึ้นแบบนั้นกับหมิงก็เลยแบบนางก็เลยร้องไห้เราก็เลยแบบอินตามแล้วก็ร้องไห้ตามอ่ะนะแต่ก็ร้องไห้เพราะสงสารความเป็นตัวหมิงในพล็อตนี้นะแต่ฉันไม่ได้ร้องไห้กับความเป็นหมิงนะจ๊ะต้องรีบเทิร์นกลับมาเป็นตัวร้ายก่อน ไม่ใช่อะไรแต่เขารู้สึกคือโอเค EP นี้หวังว่าตอนแรกคิดว่ามันจะหวานอะไรสักหน่อยหนึ่งก็ดีนะแต่สุดท้ายมันก็แบบมีความเป็นพระเอกขึ้นมานิดนึงแล้วก็กลับมาเป็นแบบพระเอกแบบร้ายๆอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังถือว่าโอเคบาลานซ์กันครึ่งแล้วกันมีความแบบชอบสะใจที่มันด่าตรงว่าอย่าพูดถึงพี่โจอย่างนี้อีกตอนที่พวกเราร่วมมือกันแล้วทำให้โจเสียอนาคตผมยังไม่ได้เอาเรื่องกับพี่เลยแต่ตอนเนี้ยอย่ามาพูดกับพี่โจในทางไม่ดีอีกแต่ตัวของหมิงมันยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคนที่ทำให้โจเป็นแบบนั้นน่ะส่วนหนึ่งนอกจากตัวเขาแล้วอ่ะก็คือพี่ตงที่เป็นคนวางแผนทุกอย่างและทำลายอนาคตของโจนะงั้นน่ะเขาถึงเขาจะรู้แหละว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเกิดจากเรา2คนตัวหมิงเองกับตัวพี่ตงเองทำให้โจเป็นแบบนั้นแต่เขาไม่รู้ว่าคนที่คอยมากันซีนเขาคอยมาปั่นหัวเขาจริงๆแล้วอ่ะคือตงทั้งหมดแล้วว่าตงอ่ะทำไปเพราะหวังผลประโยชน์ที่จะเกาะตระกูลนี้ด้วยซ้ำไอการมาอ้างห่วงน้องห่วงเนิงว่าอารมณ์แบบน้องต้องรักฉันคนเดียวอ่ะตรงมันฉลาดตรงมันรู้ว่าน้องอ่ะรักตรงเพราะฉะนั้นน่ะตรงมันกำลังเล่นกับความรักหรือความรู้สึกของตัวของหมิงอยู่คือหลอกใช้ความรู้สึกของหมิงความรู้สึกดีๆที่มีให้อ่ะไม่ได้รักหรอกฉันรักพี่สาวเธอก็หวังสมบัติแล้วอีกในหนึ่งก็คือฉันหลอกใช้แกด้วยตระกูลนี้ทั้งตระกูลถูกฉันหลอกหมดอ่ะและไอ้เรื่องซื้อที่นะที่จะไปซื้อที่ดินเก็บไว้ในป่าสงวนเลยก็ตามอ่ะที่เขตอนุรักษ์เนี่ยคิดว่าไอ้ประเด็นเนี่ยจะทำให้ตรงหมดอนาคตในตอนต่อๆไปก็คือเหมือนดาราชื่อดังรุกรำพื้นที่ป่าอะไรแบบเนี้ยคิดว่าเดี๋ยวโดนแน่นอนก็เลยคิดว่าเรื่องมันพยายามจะแย่ๆไม่เห็นแล้วว่าไอ้ตรงมันจะต้องรับบทเรียนหรือกรรมที่มันก่อกับใครเพราะจริงๆแล้วอ่ะกรรมของตรงนี้ก็คือการทำลายอนาคตของคนหนึ่งจนทำให้เขาอ่ะจริงๆอย่าทำให้เขาถึงขั้นเสียชีวิตนะเพราะว่าถ้านับถึงเรื่องของแบบการกระทำหรือเจตนาแล้วอะมันคือทำให้คนคนนึงไม่เหลืออนาคตจนไม่มีทางเลือกจนเขาสุดท้ายก็จะไปเลือกทางที่ทำให้เขาเสี่ยงแล้วถึงขั้นเสียชีวิตมันเป็นเหมือนกับถึงจะทางอ้อมก็จริงอะแต่มันก็กระทบมาถึงตัวเขาเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าสิ่งนี้แหละมันจะเป็นผลที่เขาควรจะต้องได้รับว่าสุดท้ายแล้วอะไอ้ตรงมันจะได้รับบทเรียนแบบไหนส่วนตัวหมิงผู้มีส่วนร่วมผู้มีส่วนส่งเสริมเนี่ยก็คือสิ่งที่หมิงได้รับคือตอนนี้แหละคือการรอคอยและแม้ถึงเขาจะกลับมาพี่โจจะกลับมาเขาก็จะไม่ได้กลับมาในรูปร่างแผ่นหลังแผ่นเดิมไม่ได้กลับมาในรูปร่างหน้าตาคนเดิมแต่คุณจะต้องอยู่ในร่างของโจคนเนี้ยโจที่หน้าตาแบบเนี้ยเหมือนสัญญกรรมมาหน้าตาเปลี่ยนไปคุณจะไม่เจอเขาอีกแล้วแม้คุณจะคิดถึงเขาเท่าไหร่ก็ตามแต่อย่างน้อยๆดวงวิญญาณหรือจิตวิญญาณเขาอะยังเป็นคนนั้นอยู่มันนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องรับผลของมันอะเรารู้สึกว่าอันนี้คือบทเรียนที่เขาต้องได้รับรวมถึงความคิดถึงตลอด2ปีความรอคอยความอยากจะเจอคนนั้นอยากจะขอโทษและไม่ได้มีโอกาสได้ขอโทษเรารู้สึกว่านี่มันคือรูปแบบของการลงโทษตัวละครตัวหนึ่งในมุมของการเขียนบทนะรวมถึงจะเป็นบาปกรรมอะไรก็ตามหรอกเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเหมาะสมตรงที่ว่าเนี่ยนะเขาเป็นพระเอกอะเนาะพระเอกก็ควรจะโดนระดับหนึ่งไม่ใช่โดนแบบโอ้โหเอาเป็นเอาตายแต่เราว่าขนาดนี้ถือว่าหนักมากๆแล้วเพราะนึกถึงว่าแม้ว่าจะมีปาฏิหาริย์ให้ตัวละครตัวหนึ่งได้กลับมามีชีวิตใหม่แต่อย่างน้อยๆเขาไม่ได้รู้ความจริงแล้วเขาต้องทรมานกับความจริงที่เขาไม่รู้แล้วความทรมานที่สุดของตัวละครตัวหนึ่งนั่นคือการที่เวลาคนนึงทรมานที่สุดมันมีไม่กี่เรื่องหรอกครับและหนึ่งในความทรมานคือการที่คุณรู้สึกผิดแต่คุณไม่มีโอกาสได้ขอโทษต่อหน้าคุณไม่มีโอกาสได้พูดออกไปว่าฉันรู้สึกผิดฉันอยากจะขอโทษอยากจะขอคืนดีถ้าวันนี้โจเขาไม่อยู่แล้วมันจะเป็นความรู้สึกผิดแบบมหันต์มากๆยิ่งถ้าตอนเนี้ยในมุมของเขาคือเขารู้ว่าโจไม่อยู่กับเขาแล้วหรือโจอาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่งในความเชื่อจากหมอดูที่เขาไปดูมานะแต่สุดท้ายแล้วยังน้อยๆตอนเนี้ยเขาไม่เจอตัวจริงแล้วเขาได้รู้ว่าโจตัวจริงคือคนที่เขารักมาตลอดมันยิ่งโคตรรู้สึกผิดเหมือนที่พูดไปเพราะฉะนั้นเขาคงรู้สึกผิดมากๆแต่รู้สึกผิดมากๆก็เสียอยู่อย่างเดียวพระเอกไม่อยากจะด่าเลยคือมันเป็นความที่เหมือนแบบใจร้อน
เฮ้ยความใจร้อนนี่มันเอาไม่ออกจริงๆมันก็จะเป็นคนที่แบบหึงแรงใจร้อนโหดอะไรเงี้ยจริงๆพี่แฮมไม่เคยคอมแพร์กับซีรีส์เรื่องอื่นนะเวลาพี่แฮมรีแคปเรื่องไหนก็ตามนะแต่เรื่องนี้พี่อยากจะแบบเมนชั่นนิดนึงแล้วกันคือจริงๆบทมันจะมีความคล้ายๆกับเรื่องถ้าใครได้ดู VR The Series ของทาง GMTV อีกเรื่องนึงซึ่งก็จะมีบทคล้ายๆกันอย่างนี้ของน้องปอนกับภูวินคือมันจะมีความแบบพระเอกที่ปากหนักไม่ยอมพูดความรู้สึกออกไปแล้วก็เอาเขามาเป็นเหมือนกับแบบเป็นเบสรับใช้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกันซื้อมาจ่ายเงิน5 ล้านพร้อมกับบ้าน1 หลังเอาเขามาเป็นเบสรับใช้เอามาเป็นคนที่แบบเป็นตัวแทนตัวนายตัวแทนของคนที่เรารักแต่ไอ้ฝั่งนั้นน่ะเขาน่ารักไงเขาแกล้งแบบน่ารักแต่ฝั่งเนี้ยหมิงกับโจอ่ะหมิงมันโหดไปนิดนึงอ่ะคือบางทีหมิงมันแบบทำแบบปู้ยี่ปู้ยำไปหน่อยมันเหมือนกับไม่ได้ค่อยๆหน่อมความรู้สึกเท่าไหร่แค่นั้นเองมันเลยเหมือนกับเมื่อกี้ที่หัวเราะตอนรีแอคก็รู้สึกว่ามันมีความละไมคล้ายแต่ฝั่งนั้นมันดูน่ารักไปเลยในแต่ฝั่งนี้คือแบบเธอทำไมต้องทำกันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยคือก็ไปกระชากเขามามันก็จะแบบขืนใจเขาอย่างเงี้ยซึ่งความรู้สึกของเราอ่ะตัวของโจเองอ่ะมันนอกจากแบบเสียศักดิ์ศรีไปเยอะมากแล้วนะในมุมของเขามีศักดิ์ศรีเนาะตั้งแต่ประโยชน์ก่อนนั้นที่เขาบอกเขาไม่อยากจะเป็นสแตนด์อินของใครตัวเขาก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันถ้าจะรักเขาก็รักที่ตัวเขามันเคยเป็นประเด็นที่ตัวของโจรู้สึกแย่กับหมิงมาแล้วเพราะว่าหมิงรักเขาเพราะเป็นตัวแทนของพี่ตงและเขารู้สึกว่าเขาไม่มีค่าสำหรับในสายตาหมิงเลยเพราะเป็นแค่สแตนด์อินเป็นแค่ตัวแทนแล้วพอถึงจุดเนี่ยตัวเขามาอยู่ในร่างของคนนี้ที่เขาต้องดูแลรับผิดชอบทั้งแม่ของคนนี้รวมถึงดูแลทั้งร่างกายของคนนี้ให้ดีที่สุดอ่ะมันก็ยังเหมือนกับเขาก็จะทำไม่ได้เต็มที่โดยเขาต้องเอาตัวแทนของคนเอาร่างกายของคนนี้ไปเหมือนหาเงินน่ะเอาร่างกายไปเป็นตัวแทนให้กับใครสักคนหนึ่งซึ่งเป็นตัวแทนของตัวเองก็จริงอ่ะแต่ก็ไปเป็นตัวแทนอีกแล้วอ่ะแล้วมันเลยเหมือนกับหนึ่งก็เหมือนเสียศักดิ์ศรีแล้วนะฉันอยากจะกลับมาในร่างนี้อุตส่าห์อยากจะขยันหาเงินทำงานด้วยตัวเองแต่ก็ต้องเอาเหมือนกายเนื้อของฉันไปขายให้คนนี้เพื่อเอาเงินมาแก้ปัญหาชีวิตของตัวเองแล้วสุดท้ายอ่ะมันก็รู้สึกว่าอย่างน้อยๆฉันทำมันก็ลดศักดิ์ศรีฉันประมาณนึงแล้วฉันก็รู้สึกว่าฉันก็ต้องแบบอ่ะทำเต็มที่แหละเพราะส่วนหนึ่งก็จะมีความห่วงความรักเขาอยู่2ก็คือความรักแม่แต่สุดท้ายยังมาโดนขืนใจอีกอ่ะเป็นเรารู้สึกว่ามันก็ที่สุดเหมือนกันนะก็ไม่แปลกใจว่าโจมันจะโกรธมากเพราะความรู้สึกคือแบบตกลงอ่ะฉันมีค่าอะไรบ้างวันในชีวิตมันเหมือนศักดิ์ศรีฉันถูกลดทอนไปเยอะมากๆแล้วอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกลับมาแล้วแบบหูแบบโกรธมากๆแล้วแบบแล้วเขายิ่งโกรธหมิงเข้าไปใหญ่แม้ลึกๆเขาจะรักหมิงนะอยากพร้อมจะให้อภัยแต่ความรู้สึกคือพอมันเจอแบบนี้มันเหมือนกับแบบแกจะคิดได้สักทีไหมอ่ะว่าสิ่งที่แกเป็นแบบนี้มาตลอดอ่ะมันคือสิ่งที่แกทำลายฉันมาตลอดแกทำลายฉันด้วยการเป็นตัวแทนมาตลอดแกทำลายฉันด้วยการที่เหมือนกับฉันต้องเป็นหมาของแกที่ต้องกระดิกหางรอมาตลอดแล้ววันนี้แกยังทำลายฉันในรูปแบบเดิมอีกหรอมันคือฟีลลิ่งแบบนั้นอ่ะก็เขารู้สึกแบบเขาคงรู้สึกแย่มากๆอ่ะแล้วอีประโยคที่แบบเธอจะพูดดีๆกับเขาสักนิดก็ไม่ได้เนาะถ้าพูดแกก็เป็นแค่กระดิกหางรอฉันนี่ก็เลยแบบกลับไปเลยงั้นก็ขอมือฉันสิเดี๋ยวฉันจะได้ส่งมือให้คือรู้สึกคือแบบมีเงยแกพูดดีมาตลอดแกด่าพี่ตรงให้เรียบร้อยแล้วแกพูดแบบดีตอนแรกดูนุ่มนวลอยู่ดีแกก็มาพูดกับเขาแย่อีกแล้วอ่ะมันดีอยู่แป๊บนึงอ่ะดีอยู่แค่ตอนที่แบบไปกอดเขาที่กระจกที่โรงแรมสลินด้านบนนะคะที่เป็นคอนโดหรูเนี่ยกอดเขาเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยเรากำลังไปเอาเขาเป็นตัวแทนของโจอีกแล้วนะแล้วก็นึกถึงแฟลชแบ็กกลับไปว่าเราเคยทำร้ายคนหนึ่งเพราะการที่เอาเขามาเป็นตัวแทนมารอบนึงเพราะฉะนั้นเราไม่อยากทำร้ายคนนี้ด้วยความเป็นตัวแทนก็รู้สึกผิดมานิดนึงก็เลยมานอนเฉยๆให้เขามานอนตะแคงข้างแล้วกอดจากข้างหลังก็รู้สึกแบบหมิงมันดีอ่ะมันเริ่มรู้สึกผิดแล้วไม่พอแรงหึงมาก็คือหมดอีกแล้วสามัญสำนึกทั้งหลายนี่แหละตรงนี้แหละเมื่อไหร่พระเอกกี่โมงความเป็นพระเอกมันจะออกมากี่โมงถึงให้กอดตอนจบเนี่ยฉันร้องไห้ให้เนี่ยมันก็ยังไม่ใช่ความเป็นพระเอกนะแต่มันเป็นความเสียใจความรู้สึกแบบผิดแต่ความเป็นพระเอกเทคแคร์พระเอกดูแลเนี่ยมันจะมากี่โมงตรงนี้ยังไม่เห็นพอละเหนื่อยใช้อารมณ์เยอะเดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็ด่นเดี๋ยวก็ด่าโอเคงั้น EP หน้าเราว่าถ้ามาส่งเนี่ยรวมถึงการที่ซอนเนี่ยเขายังจำดูนะเขาจำเรื่องนะไม่ได้จำธรรมดานะจำความคล้ายไม่พอยังจำคล้ายไปถึงว่าเป็นโจรในห้องที่มาขโมยซอนนี่ก็ฉลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องมันมาแบบนี้แล้วเราว่า EP หน้าเนี่ยจะต้องมีเรื่องของการสืบว่าใครเป็นคนร้ายแล้วสืบไปสืบมาซอนเนี่ยจะสืบจนรู้ว่าคนร้ายคนนี้มันเข้าบ้านง่ายเกินไปซอนอาจจะรู้ว่าคนร้ายคนนี้ก็คือโจในร่างของโจ
ขณะเดียวกันเราคิดว่าตัวหมิงเองอะหมิงจะรู้หรือยังวะไม่รู้อะแต่เราคิดว่า EP หน้าไม่ดูตัวอย่างด้วยแต่แค่รู้สึกแบบ EP หน้ามันจะต้องมีคิดว่ามันต้องมีใครสักคนหนึ่งรู้อาจจะเป็นซอนก็ได้ที่รู้ก่อนนะว่าโจคนนี้คือโจคนนั้นคนเดียวกันจริงๆอ่ะหมิงเกือบจะรู้แล้วนะเพราะตอนที่หยิบนาฬิกาถ้าเอะใจสักนิดนึงไม่รีบตวัดก่อนไม่รีบตวาดก่อนเนี่ยอาจจะรู้แล้วว่าทำไมถ้าแอบมองสักนิดนึงถึงจะแบบทำไมเขาต้องมองนาฬิกาเรือนนี้นะอาจจะเริ่มปฏิปต่อเรื่องได้แต่หมิงอาจจะคิดว่าเดี๋ยวพอเจอเหตุการณ์เนี้ยหมิงอาจจะต้องไปหาหมอดูอีกรอบหนึ่งเพื่อจะเหมือนไปรีเช็คว่าคนที่ผมเจอตอนนี้ใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าเชื่อหมอดูเป็นพิเศษแบบลูกหมิงเขาเชื่อหมอดูไม่งั้นเขาจะไม่รู้สึกว่าฉันรอมา2 ปีหรอกเพราะฉันมีความหวังว่าฉันเชื่อว่าหมอดูเขาพูดไว้ถูกว่าเขายังไม่ไปไหนแต่คนที่ไม่เชื่อหมอดูและใช้เหตุผลเนี่ยมันจะเชื่อมโยงเร็วกว่านั่นคือเราคิดว่าซอนอาจจะเจอก่อนว่าความจริงแล้วเนี่ยโจคนนี้คือโจคนนั้นจริงๆมันมีหลุดออกมาเยอะเหมือนกันเนาะแล้วชอบการที่เขาปูเรื่องของแบบ stand in แล้วเหมือนโหมันก็รายนะตรงคือแบบแลกกับการเป็น stand in ของฉันไปตลอดฉันขอไม่เอาเครดิตให้เธอคือความเป็นนักแสดงมันอยู่ตรงไหนอย่างน้อยมันต้องให้เครดิตแต่คือฉันแลกกับการที่ไม่ให้เครดิตเพื่อฉันจะได้บอกทุกคนทั้งโลกว่าฉันเล่นเองแล้วก็แลกกับทั้งกองต้องแบบโกหกพร้อมๆกันเธอคนมันร้ายไหมล่ะดูสิคือมันเป็นแบบก็เข้าใจแหละนะคือแซนอินก็โนเนมถ้าแซนอินจำยอมก็ถือว่าทุกคนก็ต้องเห็นพ้องกับเขาแม้ทุกคนจะรู้ความจริงแต่ก็ไม่กล้าจะไปดิสเครดิตหรอกก็เหมือนกับพวกดาราใหญ่ๆบางคนที่เหมือนกับว่ารู้เขาเลวหรือรู้เขานิสัยไม่ดีแต่พอเวลาไปดิสเครดิตเขาอาจจะโดนแฟนคลับเขาโจมตีกลับก็ได้ว่าแบบว่าทำไมพูดไม่ดีกับศิลปินที่เขาชอบอะไรเงี้ยมันก็มีแบบนี้เยอะนะครับเพราะว่าบางทีแฟนคลับเองก็ปกป้องศิลปินจนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังของศิลปินตัวเองเป็นนิสัยแบบไหนอะไรเงี้ยเห็นเฉพาะแค่เปลือกนอกก็เหมือนตัวเนี้ยที่ตรงแฟนคลับตรงก็เสียว่าตรงเป็นคนดีมากเลยแต่แบบพวกเราที่เรารู้ไส้ในก็จะบอกว่าแบบมึงเฟะมากๆเลยเน่ามากๆเลยแต่พูดออกไปไม่ได้ในมุมถ้ามันเกิดขึ้นแบบนี้จริงๆสมมติเราอยู่ในกองถ่ายแล้ววันนี้เราไปบอกว่าตรงมันไม่เคยเล่นเลยฉากนี้หรือไปแฉอะไรแบบเนี้ยหรือไปบอกว่าตรงห่วยอะไรเงี้ยหรือตรงจริงๆมันไม่เก่งตรงจริงๆมันเป็นคนที่ทำให้กองมันต้องโดนเทบ่อยอะไรเงี้ยพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อเพราะเราไม่ใช่คนแบบที่คนอื่นจะเชื่อแฟนคลับอาจจะโจมตีเราแฟนอาจจะบอกว่าไม่ใช่หรอกพี่ตรงเป็นแบบนั้นและตรงก็อาจจะแค่ไปอ้อนแฟนคลับนิดนึงสุดท้ายแล้วแฟนคลับก็อาจจะเทกลับมาโจมตีคนที่ไปโจมตีตรงก็ได้มันเป็นอย่างนี้ฮะนี่มันคือสิ่งที่เขาเรียกว่าดาบสองคมนะแฟนคลับเป็นเหมือนกับสิ่งที่ซัพพอร์ตให้ศิลปินเติบโตขึ้นก็ได้ในทางเดียวกันมันก็ทำให้ศิลปินคนนึงอาจจะเหลิงก็ได้แล้วก็คิดว่ามีคนคอยปกป้องและถ้าไม่มีใครรู้ความจริงแฟนคลับก็จะปกป้องเขาอยู่แบบนั้นแล้วบางทีแฟนคลับก็ปกป้องเขาแบบในภาพแค่ที่ตัวเองเห็นจากข้างนอกแล้วก็ปกป้องแบบไม่ลืมหูลืมตาจนลืมไปว่าจริงๆแล้วว่าคนทุกคนมันไม่มีใครดีเป็นพระเจ้าหรอกแล้วทุกคนมันก็ไม่มีใครเก่งไปซะทุกอย่างเพราะฉะนั้นมันต้องเปิดใจรับความจริงในบางเรื่องบ้างแต่แฟนคลับเขาก็ต้องเข้าใจนะในมุมเขาก็เห็นจากแค่สื่อที่มันสะท้อนออกมาเห็นจากแค่สื่อ channel ที่มันถูกปล่อยออกมาเขาจะเห็นแค่ทางเดียวเนาะเขาไม่ได้เห็นจากข้างหลังเขาก็เลยอาจจะไม่รู้ว่าคนนี้ดีหรือไม่ดียังไงนี่อันนี้ก็คือเป็นแบบสิ่งที่บางทีมันเป็นความเน่าเฟะหรือความที่มันเกิดขึ้นกับวงการอินฟลูหรือวงการดาราโดยที่เขาเราว่ามันมีจริงนะแต่แค่บางทีมันแบบไม่ได้ถูกเมนชั่นออกมาว่าเป็นใครเท่านั้นเองโอเคอันนี้ก็จบไปแล้วพาร์ทนะครับผมตรงหมิงโจแล้วก็ซอนนะครับผมมีอีกเรื่องนึงคือเรื่องของทานเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็คือเป็นแฟนเก่าของโจคนนี้เนาะก็คือทำให้เราเห็นได้ว่าเรื่องมันเชื่อมโยงกันเรียบร้อยแล้วนั่นคือโจคนนี้อกหักจากความรักที่ทานหลอกเขาเพราะทานมันเหมือนกับว่าใช้ชื่อเสียงของเขาในการมาเป็นเข้ามาอยู่ในวงการแล้วก็ไม่รักเขาจริงเลยแล้วก็เทเขาเลยรู้สึกแย่มากแล้วแม่ยังไม่ยอมรับเขาอีกที่เขาชอบผู้ชายก็เลยกลายว่าโจคนนี้ก็เลยมากระโดดน้ำนะครับผมเป็นจังหวะเดียวกับที่โจคนนั้นตกหน้าผาร่างกายก็อาจจะสวิชกันพอดีเพราะฉะนั้นดวงวิญญาณของโจคนนั้นอาจจะตกไปอยู่ในหน้าผาแล้วก็ตายไปแล้วเพราะว่าเขาคิดจะฆ่าตัวตายแต่โจคนนี้ไม่ได้คิดจะฆ่าตัวตายก็มองในแง่ดีไปเลยได้ว่าเทวดาหรือสวรรค์อาจจะมองว่าอยากจะให้โอกาสโจคนนี้อีกครั้งหนึ่งแต่มาอยู่ในร่างที่มันอยู่ได้เพราะถ้าไปอยู่ในร่างนั้นมันคงจะเละตุ้มเป๊ะไปแล้วคงจะเอากลับมาไม่ได้ให้มีชีวิตอยู่ต่อไปถูกปะแต่คือพระเจ้าอยากจะให้มีชีวิตอยู่ต่อไปทำไงดีนะก็เลยจับมาอยู่อีกร่างคนที่คิดจะฆ่าตัวตายแล้วกันก็เลยให้มาอยู่ในร่างของโจคนนี้แทนก็อาจจะเป็นแบบนั้นถูกลิขิตเอาไว้แล้วแต่เขาแค่ชีวิตของโจมันถูกลิขิตไว้น่าสงสารมากบาปกรรมทำอะไรกันมาไม่รู้ทำกรรมอะไรกันมากี่ชาติถึงได้โดนขนาดนี้นะฮะผมก็รู้สึกคือแบบนี้ฉันดูขับไฟเดย์อยู่หรือเปล่าโดนกันหนักมากจริงๆ
ตัวหมิงเองก็เหมือนกับโดนบาปกรรมนั้นด้วยนะแต่คือโจก็คือโดนหนักกว่าอะไรเงี้ยทีเนี้ยความรู้สึกของเรานะคือโจมันจะมีความที่คล้ายๆกับแบบสต็อกโฮล์มซินโดรมนิดๆสต็อกโฮล์มซินโดรมคืออะไรมันเหมือนกับแบบเวลานึกถึงผู้ร้ายอะครับผมที่ไปลักพาตัวคนคนหนึ่งมาแล้วก็เอาเขามาเลี้ยงอยู่ที่บ้านมาขังใส่กรงแล้วก็เหมือนกับให้อาหารเขาดูแลเขาใส่ใจเขาคนที่ถูกจับมาครับมันเหมือนกับอยากจะหนีก็จริงแต่พอมันอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆบางทีอาจจะโดนถึงขั้นข่มขืนมีอะไรกันอะไรเงี้ยพฤติกรรมของคนที่ถูกจับมามันจะเหมือนกับรู้สึกแค่แบบเขาก็พอโลกมันถูกปิดเนาะอยู่ด้วยกัน2 คนมันเลยเหมือนกับว่าเขาก็ดีกับฉันนะเขาเป็นคนเดียวที่ดีกับฉันในตอนนี้เขาให้อาหารฉันเขามาอยู่กับฉันเขาคอยถามไถ่ฉันมันเลยเกิดความรู้สึกรักคนที่เป็นคนร้ายได้โดยที่ไม่รู้ตัวซึ่งมันมีเคสแบบนี้ในพวกอเมริกาหรือคดีอะไรบางอันที่แบบว่าพวกคดีลักพาตัวน้องเด็กผู้หญิงไปทำกระทำชำเรารวมถึงขังไว้อยู่ในกรงให้อาหารนู่นนี่นั่นผ่านไปแล้ว9 ปีความจริงปรากฏผู้หญิงหนีออกมาได้อะไรเงี้ยแต่ลึกๆแล้วผู้หญิงก็ยังคิดถึงผู้ชายคนที่จับตัวเขาไปอยู่เหมือนเป็นความรักรูปแบบนึงอ่ะมันเป็นความรักที่มันก่อตัวขึ้นจากการถูกกระทำไม่ดีใส่แล้วความรู้สึกคือมันไม่มีทางเลือกแล้วก็เป็นห่วงกับคนที่กระทำเราในทางที่ไม่ดีซึ่งเรารู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวของโจอ่ะมันมีอะไรแบบนี้อยู่นิดๆนะมันอาจจะไม่ใช่แบบเพียวลี่แบบทั้งหมดว่าเป็นสต็อกโฮล์มซินโดรมแต่รู้สึกว่ามันมีอะไรแบบเนี้ยที่มันเป็นซินโดรมหรือเป็นโรคอะไรอย่างหนึ่งที่ความรู้สึกคือฉันรู้สึกดีกับคนที่ทำไม่ดีต่อฉันอะไรเงี้ยแต่ส่วนหนึ่งมันอาจจะเพราะว่าตัวเขาอ่ะก็รักตัวของหมิงอ่ะไปตั้งแต่แรกๆแล้วแม้หมิงจะทำไม่ดีกับเขาแม้หมิงจะทำไม่ดีกับเขาภายหลังแต่มันยังมีความรักที่มันเกิดขึ้นหรือความรู้สึกดีๆนั้นยังคงอยู่มันก็เลยเหมือนมีความคล้ายคับคลาระหว่างความเป็นโรคตัวนี้นิดๆเบาๆกับความรักที่มันเหมือนกับอยู่ข้างในลึกๆที่มันพร้อมจะถูกจุดขึ้นมาตลอดเวลาโอเคก็ประมาณนี้ครับผมกับ My Stand In ที่เหลือขอชมนักแสดงเลยว่าเล่นกันดีมากน้องอัพน้องภูมินะครับผม2 คนเล่นกันทรงพลังมากคือน้องภูมิเป็นคนที่รู้สึกว่าเขามีเสน่ห์บางอย่างที่รู้สึกว่าเราอยากจะเป็นหม่ำหมี่เขาอะเราสงสารเขาอะเรารู้สึกว่าเขาเล่นได้น่าสงสารได้เล่นได้หล่อก็ได้เล่นได้ดูดีก็ได้ส่วนอัพเนี่ยคือเขาถึงอารมณ์อยู่แล้วคือเล่นร้ายจนเราเกลียดอัพทั้งที่อัพเป็นคนน่ารักอะแต่เขาเล่นร้ายจนรู้สึกว่าเราจะเกลียดเขาอะคือเขาเล่นดีไงชมเลยทั้งคู่เราเล่นได้ถึงมากชอบโอเครอติดตามชม EP 8นะครับผมเหลืออีก5 ตอนนะครับดูสิว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อแต่อาทิตย์นี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามได้ทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย